นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการทันซีรีส์เรื่อง VR The Series นะครับผมคือเรารักกัน EP ที่11นะฮะเหลือ6 ตอนเท่านั้นนะครับผมEP แล้วมันยังไม่เป็นแฟนกันอะแต่ในทางปฏิบัติเราก็คงเรียกว่าเป็นแฟนกันได้แล้วเพราะว่าถ้าใครเถียงว่าไม่ใช่แฟนกันเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะจับโยนออกไปนะ เราไม่รับข้อแตกต่างไหมครับแล้วไม่รับคำคิดเห็นที่แตกต่างนะครับเพราะว่าเป็นแฟนกันแน่นอน100%นะฮะแต่แค่ทำตัวเหมือนแบบแสดงอาการเหมือนยังไม่ใช่แต่ EP เนี้ยจากตัวอย่าง EP ก่อนน่ะมันหวานมากหวานมากๆ EP นี้ก็คือยาดมเข้าพร้อมเรียบร้อยนะครับผมเตรียมสแปร์ไว้หมดแล้วนะครับผมเหลือแค่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็หลอดเลือดเอาไว้ปั๊มเลือดนะครับผมขาดอยู่นั่นเองนะฮะรอดูว่า EP นี้จะตายหรือเปล่าถ้าเจอความหวานของแต่ละคู่เข้าไปเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่ากับ VR The Series คือเรารักกันนะครับ EP ที่11แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV และทาง iQIYI ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ VR คือเรารักกัน EP ที่11ครับไปเลยชอบเต้ยจริงๆเหรอกูไม่จูบคนนี้ไม่ชอบหรอกนะคนนี้จะทำให้กูตกหลุมรักได้อีกครั้งอ่ะต้องเป็นมึงอย่าเพิ่งดิไปกลับเฮ้ยที่มึงบอกกูมึงวาดไม่เสร็จเพราะว่ามึงอยากอยู่ใกล้กูแถมให้กูยกเลิกข้อตกลงอีกมึงชอบกูมันจะต่อฉากไหนเอ้าโดนผลักออกมาแล้วสิยังไงหัวใจลูกให้ลูกเราได้ห่วงเนื้อห่วงตัวบ้าง
ไปไหนเปล่าพิมพ์ คือ ช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับผลงานตัวเองเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันดีพอหรือยัง การที่พีคิดแบบนั้นน่ะ มันก็ไม่แปลกหรอกนะ การทำงานศิลปะเนี่ย ก็คือการค้นหาความชอบของตัวเอง ไม่ว่าพีมจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะแต่ทุกงานที่พีมทำออกมาเนี่ย ในนั้นน่ะ มันจะมีเศษเสี้ยวหนึ่งของตัวพีมอยู่ในนั้นไม่มากก็น้อยเสมอนะพีม เป็นไรโดนจานโฟสับมาเหรอ เปล่าอะ เฮ้ยเป็นไรไม่รู้อะช่วงนี้คิดงานไม่ออกเลยอะสมองตันไปหมดเลยอะ ก็เราเรียนศิลปะเพราะว่ามึง มันเป็นงานที่เราต้องใช้ความคิดตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่แปลกนะที่บางทีเราจะคิดงานไม่ออกอะ ความรักห กู รือเป คิด ล่า ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะ คือมึงควรจะหยุดพักบ้าง หรือมึงก็ไม่ต้องคิดเรื่องงานเลยก็ได้ ไปทำอะไรที่อยากทำหรือถ้ามึงไม่อยากทำอะไรเลยมึงก็ไม่ต้องทำนอนอยู่เฉยๆแม่งเลย แล้วพอกูมาทำใกล้ๆเดดไลน์มึงก็ด่ากู อันนั้นไม่ใช่มึงคิดไม่ออก อันนั้นคือมึงขี้เกียจจ้ะเย็นเนี้ยกูจะไปดูไอ้เต้ยเล่นสเก็ตบอร์ดไปด้วยกันปะ ยังไง อะไร เป่าไม่ห่างเลยนะเขายัง อะไรยังโอ้รออะไร สรุปจะไปไหม ไม่อะกลับไปนอนดีกว่า แน่ใจนะ แน่ใจก็พักผ่อนไง เรื่องของมึง เดี๋ยวเขาจะมีคนมารับหรือเปล่า โพลนี้มีคนมารับแน่นอนแน่แน่ จะไปไหนอ่ะ วันนี้กูไม่มีแรงมาเถียงกับมึงละ เป็นไรวะ เป็นแฟน ไหน เป็นไรครับหึไหวไหมเนี่ย อ่อนมากอ่ะ นี่เขาเห็นกันทั้งมหาลัยเป็นแฟนกันอื้อหือ3 คนช่วยแซวหน่อยสิ3 คนบนบันไดลงบันไดอ่ะช่วยแซวหน่อย หน้าแบบหน้างวยอ่ะ สรุปเป็นไรบอกกูได้ยัง เป็นแบบนี้ไม่สมกับเป็นมึงเลยนะ แล้วเป็นแบบกูต้องเป็นแบบไหนฮะ ก็พูดเยอะๆขี้โวยวายแล้วก็น่ารำคาญอีกหน่อยปกติมึงดูสดใสกว่านี้ เขาให้พลังบวกกับทุกๆคนไง พูดดีๆก็เป็น สรุปเป็นไร กูแค่คิดเครียดเรื่องงานนิดหน่อยอะคิดงานไม่ออก แล้วปกติเวลาที่มึงคิดไม่ออกเนี่ยมึงจะทำยังไง ก็ไปที่กูสบายใจอะ ที่มึงสบายใจ พวกอะไรที่มีน้ำอะพวกทะเลริมน้ำแม่น้ำอะพออยู่กับน้ำแล้วเห็นน้ำไหลแล้วมันมีความสุขอะสบายใจดี เอา เดี๋ยวไป ละ ทะเลไหมล่ะ เอาละ ตอนนี้เลย เดี๋ยวกูพาไปเอง มึงก็พูดเวอร์ ทำไมอ่ะ คนมันรวย ไกลไปอ่ะกูคิดออกแล้วเดี๋ยวกูพามึงไปที่หนึ่งเอง ตามกูมา ที่นี่อะนะ
ก็มันเป็นที่มีน้ำที่เดียวที่กูนึกออกอะทำไมอะ อนุโลมให้คุณเขาหน่อย เขาพยายามจะทำดีที่สุดแล้ว ตรงที่พีมเคยมารอเขาเล่นเกมกับเพื่อนใช่ไหม เป็นไง ดีขึ้นไหม เฮ้ย นี่มึงแกล้งกูใช่ไหมเฮ้ย โอ้ไอ้พูดลงมาเลยมึงลงมาเลยไอ้พูดยังไอ้พูดเฮ้ยพูดสิแล้ว เฮ้ยไม่ต้องไปทะเลก็ได้ แค่นี้ก็หวานมากละเตรียมล้างบ่อได้เลย หวานเกิน แล้วเป็นไงอะดีขึ้นไหม อุ๊ย ดีขึ้น ขอบคุณมึงมากนะ ถ้าที่นี่ทำให้มึงรู้สึกดีอ่ะ ก็มาได้ตลอดเลยนะ กูอยากเป็นน้ำบ้างจังเลยว่ะ ทำไมวะ ก็จะได้เป็นสาเหตุ ที่ทำให้มึงรู้สึกดีไง บ้านอะ จริงๆแล้วอยู่กับมึงมันก็ดีนะ อะไรนะ ใช้เสียงแมวด้วย กับ นะ มึงมันก็ดีนะ กูไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะ มึงพูดใกล้กว่านี้ได้ไหม ใจพอยัง ถ้ากูบอกว่า อยากได้ใกล้กว่านี้ ปากนะจิ๋ว ถ้าฉันรู้สึกนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอ ฉันก็จะไม่พลาดทำเรื่องที่เธอต้องเหนื่อยให้เธอต้องแอบน้อยใจสิ่งที่เธอเฝ้า แฟนเถอะลูกแฟน เฝ้ารอเราต่างคิดเหมือนกันเรารักกัน ไกลเกินไปปะแล้วมึงอยากให้ถอยนะมัน แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริงคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใครต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจ 11 EP รอมาตั้งนาน ไม่รู้ใครเริ่มก่อนกันและในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอคนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยใกล้กันอยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านาน สวยเนาะมุมกล้องอะลูกเราเขินแหละ ปะอ้าว น้องเต้ย มาทำอะไรจะเนี่ย ชอบเพนเนี่ยเป็นของคณะนะครับ แบ่งน้องใช้บ้างสิ ถ้าเป็นน้องเต้ยเนี่ยน่าอยู่เลย เป็นไรส้มตีติดคอ แล้วนี่จะเสร็จยังไงพี่คิว ไหนบอกไงว่าจะเล่นบอลเพื่อนเตยอ่ะ จะเสร็จแล้วรอแป๊บนึง มารอคิวใช่ไหมนั่งก่อนเลย พี่ไปละเจอกัน กี่คิวนะ อ๋อคิวเดียวรอคิว
ใกล้เสร็จแล้วรอแป๊บนึง นั่งดูพี่คิววาดรูปจนตายอ่ะเต้ยก็ไม่เบื่อหรอก แต่กูไม่ให้มึงตายหรอก กูจะให้มึงอยู่กับกูเป็นนานๆเลย เห็นงานพี่คิวทุกครั้งเนี่ยเต้ยก็ยังไม่ชินสักทีเลยอ่ะตั้งแต่ที่ร้านพี่โอตอนนั้นน่ะเต้ยถึงได้รู้ว่างานศิลปะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน กับคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างเต้ยอ่ะ ตอนนั้นมึงบอกว่าจะหาสิ่งที่ชอบให้เจอ พอเต้ยหาเจอ พี่ดินสอก็หายไป มึงรู้มาตลอดเลยเหรอว่า กูคือพี่ดินสอ เต้ยเห็นพี่คิวมาที่ร้านบ่อยๆอ่ะจนเต้ยมารู้ตอนหลังว่าพี่คิวกับพี่ดินสอคือคนคนเดียวกัน แต่กูกลับไม่เคยมองหามึงเลย ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ก็เจอกันแล้วไง แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากกูหายไปอ่ะ หลังจากที่พี่ดินสอหายไป เต้ยก็เตรียมตัวสอบเข้าศิลปกรรม เต้ยสอบได้เลยนะ รู้ไหมพอข้อความสุดท้ายที่พี่ดินสอเขียนไว้เลยนะ ไม่ว่ามึงจะทำอะไร รู้ไว้ว่าพี่เป็นกำลังใจให้มึงเสมอ ตอนนั้นน่ะ เต้ยไม่คิดเลยว่า เต้ยจะได้เจอพี่ดินสออีกอะพอได้มาเจอพี่คิวที่มอนะ เต้ยก็ตกใจมากเลยรู้ไหม แล้วก็แถมยังได้เป็นน้องรหัสพี่คิวอีก บังเอิญเนาะ ใช่ บังเอิญมากเลย บังเอิญจนน่ากลัวเลยแหละ รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนอ่ะ ที่ต้องปิดบังความลับไปทั้งหมดอ่ะ แต่ก็ยังดีนะ ที่มีไอ้แมทอ่ะ พอได้คุยกับไอ้แมทก็สบายใจขึ้นเยอะเลย จะได้ว่าเสร็จไหมวันเนี้ยจะได้ไป มึง ไหม แม่งทำไมไม่บอกอะไรกูเลยวะ ก็เต้ยกลัวพี่คิวจะหายไปอีกอ่ะ กูไม่หายไปไหนเล่า พักนี้จะแปลกเธอมันที่แปลกเจอกันที่ไรไม่เราดูไม่เหมือนวันแรกคิดมากหรือเปล่าฉันว่าฉันเปล่าเอาดีๆดูเป็นเธอที่ไม่เหมือนคนเก่า ยังใช้อยู่อีกเหรอ ปู่กูให้มา นี่ถ้ามึงไม่เก็บได้นะป่านนี้คงหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ดีจังเลยเนาะ ดีจังเลย ดีที่เต้ยพลเก็บได้เหรอ ดีที่มึงเป็นคนเก็บให้ แล้วก็ดีที่มึงอยู่ตรงนี้ด้วย มันหมั่นเที่ยวใช่ไหมอ่ะไอ้นี่คิ้วไม่ต้องทำงานต่อแล้วปะ พอมึงเก็บได้นะกูโคตรดีใจเลย วาดใกล้เสร็จยังอ่ะเต้ยอยากไปเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วอ่ะ หนูชวนเขาคุยมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ โอเค ไม่ได้คิดถึงฉันใช่เปล่าฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแรงว่าไง เล่นก็เล่นไม่เป็น แต่พี่เขาก็มาเป็นเพื่อนมึงตลอดเลยนะ โอ้ยพี่เขาแค่เปลี่ยนบรรยากาศวาดรูปต่างหากอะ ไม่ใช่มาเฝ้ามึงหรอกเหรอ อยากรู้ เฝ้าเลย งั้นพวกมึงไปเล่นกันก่อนเลยหนูตามไป พี่คิว ซุบซิบอะไรกัน มึงนินทากูเหรอ พวกมันน่ะแค่บอกว่าพี่คิวเล่นสเก็ตบอร์ดได้เป็น แต่ก็มานั่งเก๊กหล่อตรงนี้อยู่ได้ กูไม่ได้เก๊กกูเรื่องของกูเฉย จะบอกว่าตัวเองหล่อว่างั้นเถอะ แล้วหล่อปะล่ะ ๆน้องเต้ยเป็นไง
พี่คิวหล่อไหมเต้ยไปเล่นบอร์ดต่อแล้ว รีบไปอาบน้ำแล้วกัน จะได้ไม่เป็นหวัด ส่วนเสื้อผ้าก็ใส่ของกูไปก่อนก็ได้ มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูขนาดนั้นหรอก กูแข็งแรงจะตาย ไม่ป่วยง่าย งั้นคืนเนี้ย ตอนนี้ นอนนี่เลยแล้วกันนะ เรื่องอะไรอ่ะ กูมึงจะอาบน้ำเสร็จก็ดึกแล้วอ่ะ และอีกอย่างหนึงกูก็ขี้เกียจไปส่งแล้วด้วย ไม่เป็นไร กูกลับเองได้ มีเหตุผล นอนนี่แหละ นะครับ นะครับหมวดไหนเนี่ย ยุง หมวดมันน้อย เสร็จยังอ่ะนอนจังเลยอ่ะ ที่รัก โอ้ยเรียนเสร็จสะดึกเลยอ่ะเหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไปขอโทษนะครับที่ทำให้รอจนดึก ยิ้มทำไมอ่ะกอดที่รักแบบว่า น่ารักอ่ะ น้องไม่ชอบเหรอ ชอบที่จริงๆนะชอบทุกแบบเลยนะ แต่ว่าแบบนี้ขอเป็นโบนัสนานๆทีก็พอนะ ให้หัวใจมันได้กระชุ่มไว้จริงเขาหิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันที่รักเมื่อกี้ที่รักเรียกเขาว่าอะไรนะเรียกว่าที่รักเหรอโอ้ยกลับมาเรียกที่รักก่อนเร็วไม่ได้พูดกลับมาเรียกก่อน วันนี้มาหมดไหนเนี่ย กระเป๋า คุณชาย ที่รักรอก่อนรอก่อน ไม่ได้พูด โห วันนี้เรื่องกระจายทุกคู่เลยว่ะ มึงช่วยด้วย ตอนกูจะกลับบ้านอ่ะ กูเจอมันตกอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ แล้วก็โดนมดกัดด้วย แต่เอามดออกหมดแล้วนะ แล้วมึงมาทำอะไรเนี่ยมึงเป็นหมอไม่ใช่หรอ กูเป็นหมอฟัน หมอมันไม่ได้เหมือนกันหมดหรอ มึง กูเป็นทันตะ ไม่ใช่สัตวะ ไปไปไหนอ่ะ ก็พายจิ๋วไปหาหมอไง เพนกวินไม่ใช่ชื่อจิ๋วเก็บมาแป๊บเดียวมีชื่อแล้ว ตั้งเมื่อกี้ไป เป็นดู ทางนี้เบาๆอ่ะคือขั้นเวลาเราอาบน้ำเสร็จ ไอ้ภูมิอ้าวนึกว่าตุ๊กตากลมกลืนใช่ ไปแล้วมึงอ่ะปล่อย ไปนอนกันดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้ภูมิเฮ้ย ไม่ได้นอนแล้วล่ะฉันว่าคืนเนี้ย ไม่เอาดีๆเฮ้ย ไอ้ภูมิ ดูฉันนอนคู่ด้วยนะ เอาดีๆเอาดี ให้เนี่ยเร็วๆโอ้แบกกูมาตรงนี้แล้วให้กูรู้อย่างนั้นนะ เชิญครับ นอนแล้ว ๆคืนนี้เขาจะนอนกอดตุ๊กตาไหมนะ มึงไม่คิดว่ามึงจะชอบตุ๊กตาขนาดนี้นะเนี่ย กูติดนอนกอดอ่ะ แล้วกอดกูทำไม ตุ๊กตามันยังเยอะตั้งแยะปีมาสักตัวดิ ไม่เป็นไร นุ่มเหมือนกัน งั้นให้กอดแค่คืนนี้นะ ถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน ที่ทำให้กูรู้สึกดี ได้สิครับ แล้วอย่างนี้คืนอื่นค่อยทำอย่างอื่นแล้วกันนะ ไอ้ภูมิ เมื่อกี้พูดอะไร ไอ้ภูมิเฮ้ยดี จะไม่ให้เขากลับบ้านเลย
ที แฟนกี่โมง แฟนกี่โมง เห็นแล้วแบบตื่นขึ้นมาหันซ้าย เขียนบท ตื่นได้แล้ว นี่ตื่นได้แล้ว ตัวร้อนเหรอ เป็นไข้เล่นน้ ไม่สบายหรือเปล่า อาบน้ำเดี๋ยวก็หาย ำละครไทย นี่ ใครเขาว่าเป็นไข้ให้อาบน้ำฮะ นี่มึงโตมายังไงอะ ก็โตมาอย่างนี้ไงก็ไม่เห็นจะตายเลย แต่ถ้ากลัวนักนะ ก็อยู่ไกลๆเลยไป ปากไล่กู แต่ก็ยังกอดกูอย่างเงี้ย กูไม่กลัวติดไข้มึงหรอก Morning Kiss แค่เนี้ยจะติดได้ไง ไปอาบน้ำได้แล้วหรือว่า อยากจะให้กูอาบให้ไหม รีบอาบรีบออกมานะ นึกว่าจะได้เห็นซีนเช็ดตัว เป็นไง เสื้อผ้ากูอะใส่สบายไหม ดีแล้ว อย่างนี้ก็มานอนค้างได้บ่อยๆอะดิ รีบๆกินดิ กูจะไปทำงาน อะไรวะ นึกว่าจะอยากอยู่ด้วยกันนานๆสิ ถ้าไม่รีบกินกูจะไปเองนะ รอก่อนดี อยู่ด้วยกันก่อน กิน กูไปละ เอานี่ไปอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน มันแทนกันไม่ได้นี่ไงโอ้โห แต่ถ้าแฟนคลับคิดถึงซื้อได้ที่ JMTV Shop แทนได้ ฮัลโหล พี่คิว ช่วยด้วย เป็นไรเต้ย ช่วยด้วย มึงเป็นไร ช่วยด้วย เต้ย มึงเป็นไรเจ็บตรงไหนไหม ใครทำอะไรมึง เต้ยทำเองอ่ะ ฮะ มึงเป็นน้องให้พีมแต่ก็ไม่ต้องทำตัวเหมือนมันก็ได้นะเดทไลน์อ่ะคือวันสุดท้ายที่ต้องส่งงาน ไม่ใช่มึงเพิ่งมาเริ่มทำมาวันนี้ เข้าใจไหม โทษครับสำนึกไม่ทันแล้วครับ กูให้มึงครั้งนี้ครั้งเดียวนะ รอบหน้าถ้าเป็นอย่างนี้อีกอ่ะ กูไม่ช่วยมึงละ กูจะปล่อยให้มึงส่งงานไม่ทันโดยการตัดคะแนนไปเลย จะได้รู้สึก จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วครับบุญคุณครั้งเนี้ยใหญ่หลงยิ่งนะจะให้เต้ยทำอะไรชดใช้นะ บอกได้เลย เต้ยยอมทุกอย่าง เอาเลยเว้ย ข้อต่อรองมันดี จะให้เต้ยเหล่าดินสอเหรอ ได้สิ ไม่ใช่ กูจะให้มึงวาดรูปลงในก่อนดินสอ วาดรูปลงก่อนดินสอเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก มันลบไม่ได้นี่ เต้ยไม่กล้าทำหรอก นี่มึงกะจะวาดรูปลงในกระดาษอย่างเดียวเลยหรือไง พอมึงโตขึ้นอ่ะ งานมันก็ต้องพัฒนา มันก็ต้องยากขึ้นเรื่อยๆเว้ย รอบเนี้ยถือว่าซ้อมมือแล้วกัน แต่ว่ากล่องดินสออันเนี้ยคุณปู่ให้พี่คิวมาไม่ใช่หรอ ให้เต้ยซ้อมมือกับของสำคัญนี้ยจะดีหรอ ดีดิ ของสำคัญกับคนสำคัญอยู่รวมกัน ดูแลง่ายดี
ตามนั้นแหละ หันมาอีกทีเต็มกล่องเลยวาดเต็มกล่องเลย ขอบคุณนะที่มาส่งอ่ะ มันต้องมีอย่างนี้ ยังไง มีเรียนเช้าเหรอ อ่านแปลกๆเรียงกับมึงอะ งั้นมึงก็กลับไปเรียนได้ละ ฝากดูแลเพื่อนมึงด้วยนะ ป่วยแล้วไม่ยอมไปหาหมอ มึงไม่ต้องห่วงมันหรอก มันไม่ตายง่ายหรอก กินข้าวกินยาด้วยนะ ไม่ไหวก็โทรมา ไปแล้ว ไปเราออกไป ป่วยแล้วว่า อ้าว ผีสิงเพื่อนกูปะเนี่ย หึ ทำไมมึงอารมณ์ดีจังวะ ก็มีอารมณ์ทำงานอะก็กูบอกตอนต้นปีแล้วไงว่ากูจะตั้งใจไม่ดองงานแล้วเนี่ย เมื่อวานยังหน้าบูดหน้าบึ้ง บอกไปคิดงานไม่ออกอยู่เลย แล้วที่ไอ้ภูมิบอกมึงไม่สบายอ่ะ มึงโอเคแล้วเหรอ มันเนี่ยกูเวอร์กูแค่ตื่นมาไอ้นิดหน่อยเองเดี๋ยววันนี้กูอยู่ยาวอ่ะ มีพิรุธนะ ไม่อะเชิญมึงอยู่คนเดียวไปเลยว่าเสร็จกูกะจะกลับบ้านไปนอนยาวๆสัก2 วัน 2 คืนอะ นอนเผื่อกูด้วยแล้วกัน จ้ะ มีพิรุธนะ เอ้าแมท มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงนั่นแหละทำอะไรอยู่ไอ้เต้ย ก็ทำของสำคัญเนี่ย ของสำคัญอะไรวะ ไม่บอก ไม่บอกซะด้วย มึงก็ทำไป สายตาสั้นอะ ตลกอะ งั้นเดี๋ยวเจอกันมึง นานๆทีอ่ะกูจะเห็นมึงอะมีไฟในการทำงานไอ้นี่นะ อุ้ย เอาอะไรดีคะ ชาเขียวครับ อุ้ย เบียร์ มึง กูขอถามอะไรหน่อยดิ อะไรวะ คือกูไม่รู้จะเริ่มไงอะแต่ว่า เรื่องไอ้ภูมิอ่ะ ใช่ฮะมึงรู้ได้ไง กูเดาถูกแค่ ถามเรื่องอะไรอะ ก็แค่อยากรู้ว่ามันเป็นคนไงอะแค่อยากรู้เฉยๆนะ กูยังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย แล้วมึงคิดว่ามันเป็นคนยังไงอ่ะ แล้วมึงจะถามย้อนกูทำไม กูก็อยากรู้ไงว่ามึงมองมันเป็นคนยังไง ก็ มันนะขี้เก๊ก เอาแต่ใจ ดื้อ แล้วก็ไม่ทำตัวโตสักที มึงเห็นเป็นงั้นอ่ะ จริงๆแล้วไอ้ภูมิเป็นคนอ่อนไหวมากเลยนะเว้ย ไอ้ภูมิเนี่ยนะ อ่อนไหว มึงดูแต่ละอย่างที่มันทำกับกูอะ ที่มันให้มึงเป็นเบ๊ะอะนะ มึงรู้ได้ไง มันเล่าให้กูฟังอ่ะแต่กูไม่ได้บอกใครนะเว้ย เอาจริง กูก็ไม่ได้เห็นด้วยนะที่มันทำแบบนั้นอ่ะ เพราะสิ่งที่มันทำกับมึงก็ไม่ได้ถูก มึงจะว่ากูเข้าข้างเพื่อนกูก็ได้นะ แต่มึงเชื่อกูเถอะไอ้ภูมิอะไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เห็นหรอก ไอ้ภูมิอ่ะ มันเคยถูกส่งไปอยู่เมืองนอกตอนเด็กๆตอนนั้นพวกกูก็เพิ่งจะ4-5 ขวบเองมั้ง เหมือนธุรกิจที่บ้านมันมีปัญหา แต่ไม่รู้พ่อมันคิดยังไงนะ ถึงส่งไอ้ภูมิมาอยู่เมืองนอกกับญาติคนเดียวที่นู่นเลยเพราะเรื่องนี้แหละ ที่ทำให้ไอ้ภูมิอะมันกลายเป็นคนที่ไม่แคร์โลกอะจากเด็กที่มันเคยติดแม่ ติดพี่ชาย มีเพื่อนเล่นไปเรื่อย มันต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขาพูดอะไรกันก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็เลยต้องอยู่แต่ในห้องกับตุ๊กตาที่ไม่ให้ดูไว้ต่างหน้า เดี๋ยวตุ๊กตาหมีอะนะ เฮ้ยมึงไปห้องมันบ่อยใช่ เ
แล้วต่อ แล้วพอหมอต้นเนี่ยมันก็กลับมาไทยเว้ยแต่กูอะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปละแถมพ่อกับแม่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาให้แล้วมึงคิดดูดิขนาดวันเกิดมันอะพ่อกับแม่มันยังไปฉลองวันเกิดให้ลูกค้าเลยมันก็เลยต้องมานอนร้องไห้อยู่ที่ห้องกูตอนนั้นกูก็โกรธพ่อแม่มันนะว่าทำไมต้องทุ่มเทเวลาให้งานขนาดนั้นด้วย ในมุมเขาอะเขาคงคิดว่าเขาทำเพื่อครอบครัวทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอะแต่กูดีใจนะที่มันได้มารู้จักมึงอะเหมือนช่วงนี้มันดูอารมณ์ดีขึ้นดูสดใสขึ้นมากเลย มันอารมณ์ดีขึ้นที่ได้แกล้งกูเปล่า กูได้มาคุยกับมึงเนี่ยกูว่าสบายใจขึ้นหน่อยฝากดูแลเพื่อนกูด้วยนะเว้ย ฝากอะไรฝากดูแลอะไร กูไปเล่นก่อนนะเจอกัน ลูกเขารู้ทำมหาอะไรแล้วลูก อะไรของมันวะ ไม่เป็นไรนะมึง อาจารย์เขาก็คอมเมนต์แรงแบบนี้ตลอดแหละงั้นเดี๋ยวกูไปหาอะไรกินเลยก่อนแหละไว้เจอกันเพื่อน เจอกัน ตั้งมาทำอะไรอ่ะทำไมไม่รับโทรศัพท์ เอ้าโทรมาเหรอ อุ้ย ถามสายเลย ขอโทษเมื่อกี้ควิดอยู่อ่ะ ก็เลยไม่ได้ยินอ่ะปิดเสียงโทรศัพท์ไว้อ่ะ เป็นไรปะเนี่ย โอ้โห ชัดเลย ใครทำที่รักกู บอกมา เดี๋ยวกูไปจัดการมันให้ กูจะต่อยแบบนี้เลย มึงว่ากูงี่เง่าปะ ทำไมถามงั้นน่ะ กูแค่เครียดเรื่องส่งงานอาจารย์วันเนี้ยได้ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมาพางี่เง่าใส่มึงเพราะมึงไม่รับโทรศัพท์อ่ะ โอ้โห อย่าคิดแบบนั้นนะว่าจะหงูโกงสำหรับเชลักกูนะเชลักกูน่ารักที่สุดก็เคยเงี้ยวเลยค่ะนี่เป็นไงรับหลบแบบดิจิตอลไปกินข้าวกันดีกว่าหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเลี้ยงข้าวถ่ายโทษที่ไม่รับโทรศัพท์นะมันหิวแล้ว เฮ้ยลืมกระเป๋า ลืมเป๋าเดี๋ยวไปให้โอ้โห ขยันมาก energy มาเต็ม คอยทำงานก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย มีอะไรอ่ะ ถ้าไม่มีแล้วโทรหาไม่ได้เหรอ โทรมาก็ดีละมาหากูหน่อย ฮะ จ๊ะเอ๋ดึกแล้วไม่กลับบ้านนะ ของสำคัญเสร็จแล้วครับ รูปอะไรอ่ะ น่ารัก เราว่าอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะสวยมากเลย แล้วก็ชอบมากด้วย ขอบคุณนะ น่ารักดีอ่ะ เก่งที่สุดเลย น้องรหัสผู้ซิวอ่ะ เก่งแล้ว จ้า ว่านางเราส่งงาน บ้าน คุ กั ย น เอาดีของสำคัญนะเนาะ นึกไงให้กูมาหาเนี่ย แอบตกหลุมรักกูแล้วเหรอ เราอ่ะ ตกหลุมรักบ้าอะไรของมึงอ่ะ กูจะให้มึงเป็นเพื่อนไปซื้อของ ใช่หรือเปล่า ก็ดิไปรีบไป เดี๋ยวกูต้องกลับมาทำงานอีก ได้ดิ ไป
มันต่างกันยังไงวะ ไม่ได้ใช้เหมือนกันเหรอ ผู้กันเหรอ จริง ๆ แล้วมันก็ระบายสีได้เหมือนกันเนี่ยแหละ แต่แต่ละแบบอ่ะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นแบบแบน เอาไว้ลงพื้นที่ที่มันกว้างๆหรือใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าจะเพิ่มรายละเอียดก็จะต้องใช้นี่ เป็นแบบกลมควบคุมง่ายกว่า หัวเล็ก ถามไม่อะอยากวาดรูปเหรอ แค่อยากรู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่ะ กูจะได้ดูแลถูก เขาจะมีแฟนเป็นคนนักวาดรูปอ่ะ พูดดูแลตัวเองได้นะ ทำไมวะ เมื่อคืนกูดูแลไม่ดีอ่ะ ไปรีบจ่ายตังค์กันดีกว่า เคิร์นเหรอวะ โอ้สปาเกตตี้อีกแล้ว อีกแล้ว ถ้ากูถามเป็นอย่างเดียวอ่ะ จะกินไม่กินไหนชิมสิอร่อยเหมือนเดิมเลยเหรอพี่รักแล้วที่รักไม่กินเหรอขอป้อนไหมกินเองได้จุกจักจุกจักจุกจักโอ้ที่รักเขาเห็นในหนังอ่ะเขาดูดเส้นคนละฝั่งกันอ่ะ เราลองทำได้ปะไม่เบาเลเดียนทรัมป์เหรอ ทำไงดีหมดมุกเอาแล้วไงก็เล่นเอาไว้คิดไม่ทันเลยเธอหมดมุกเอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง อันนี้อร่อยกว่าต้องเยอะอ่ะกินแบบเนี้ยกินอีกไหมเห็นหน้าดิโอ้โหก็ละ ขอบคุณมึงมากนะที่มาซื้อของเป็นเพื่อนกูอะจริงแล้วมึงกลับเลยก็ได้นะ อะไรเนี่ย พอใช้กูเสร็จแล้วก็จะไล่กลับเลยเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น กูต้องขึ้นไปทำงานต่ออะคืนนี้น่าจะยาว แต่ว่ากูยังไม่อยากกลับอ่ะ ขออยู่ด้วยได้ไหม มึงขึ้นไปมึงก็เบื่อเปล่า นะ กูขออยู่ด้วยนะ ถามเขาว่าสีชอบเราเหรอ ๆตามใจ เนี่ยเรามันก็ปล่อยเขาให้เขาตามมาเรื่อยๆ อยากเห็นเขาเขินบ้างอ่ะ นี่งานมึงเหรอ ใช่ คนเรียนศิลปะนี่เขาเก่งดีนะ ถ้างั้นกูขอเดินดูรอบๆได้ปะ เอาเลย แต่อย่าทำอะไรพังแล้วกัน จริง ๆ แล้วถ้าเบื่อกลับก่อนก็ได้นะไม่ต้องรอกูก็ได้ เออ งานมันจะไม่เสียใช่ไหมอ่ะ หนูว่าหนูไม่ดูภาพเลยเนี่ยฉันก็แซวหนักเกินเดี๋ยวสีทะเลเป็นสีชมพูขึ้นมาละซวยเลย ที่รัก
โอ้ยคุณคืนนี้คุณนี้นี่นะ โอ้ที่รักไม่โรแมนติกเลยอ่ะ น้องยังไงถึงจะโรแมนติกอ่ะ แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็แบบ แล้วก็แบบนี้ แฟนก่อนเขาก็ได้อะไรกันก่อนเนี่ยเพราะเขาเป็นแฟนก่อนสองคู่นั้นแฟนกี่โมงเนี่ยแบบนี้เรียกโรแมนติกไงโรแมนติกได้มากกว่านี้อีก อู๋บูมไม่เคยได้แบบนี้นะแบบรอบนี้ไปแบบพัฒนามาก ไอ้ภูมิอะไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เห็นหรอก มันเคยถูกส่งไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็ก จากเด็กที่มันเคยติดแม่ ติดพี่ชาย มีเพื่อนเล่นไปเรื่อย มันต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขาพูดอะไรกันก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็เลยต้องอยู่แต่ในห้องกับตุ๊กตาที่ไม่ให้ดูในต่างหน้า มึงเก่งมากๆเลยนะที่ผ่านมันมาได้อะ เธอแพ้ความงามใบหน้าเขาอะสัดส่วนทองคำ มองหน้ากูใกล้ขนาดเนี้ยแล้วก็หวั่นไหวมั้ง เราอะหวันไหวหรือเปล่า ก่อน เนี่ย เราอะหวันไหวก่อนหรือเปล่า แค่ในวันนั้นฉันมองดูเธอเป็นคนที่ฉันรักอยู่คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันรู้สึกดี มานอนอะไรตรงนี้ ก็รอไปส่งไง แล้วนี่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเก็บของแล้วก็ไปเลย คืนนี้นอนนี่ไหม พรุ่งนี้ไอ้คิวกับเพื่อนๆมันจะมากินเหล้าที่บ้านกูอะถ้ามึงสนใจมึงมาด้วยก็ได้นะ เอาเพื่อนมึงมาด้วยจะได้สนุก ได้ดิไปเจอกันนะ เดี๋ยว
ฝันดีนะครับน้องพีม ขอบคุณนะไอหมาภูมิ หมาภูมิกับแมวพีมอุ๊ย เอ็นดูความเล่นละเอียดเนาะแบบเล่นเขินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าพีนจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ แต่ทุกงานที่พีนทำออกมาเนี่ย ในนั้นน่ะ มันจะมีเศษเสี้ยวหนึ่งของตัวพีนอยู่ในนั้นไม่มากก็น้อยเสมอนะพีน พี่ครับ ช่วยซื้อดอกไม้ผมหน่อยสิครับ เขาจะใส่อะไรเพิ่ม อยากรู้ ถ้าเราเป็นเราจะใส่คลื่นแบบเป็นฟองคลื่นที่เป็นเหมือนรูปดอกกุหลาบ เอาอาเต้แก้วหนึ่งครับ อุ๊ย ได้ครับ เอ้า มาได้ไงอะ พูดถึงคลื่นมา ลองชิมดูฝีมือกูเป็นไง ไม่ต้องมาทำทรง กูรู้ว่ากูทำอร่อย อร่อยดี เอาเค้กด้วยปะเค้กร้านกูอร่อยนะ เดี๋ยวไปเอาให้ เฮ้ยไว้วันหลังดีกว่า แล้วนี่มึงไม่ต้องกลับไปทำงานเหรอ อ๋อ เปล่าหรอกกูแค่ลงมาช่วยร้านเพราะว่ากูว่างอะและอีกอย่างลูกค้าไม่เยอะด้วย อืมบ้านมึงนี่น่าอยู่ดีนะ อ๋อ เด็กขาปัดเนาะ มีอะไรเปล่า กูขอถามอะไรมึงหน่อยได้ปะ ได้ดิ มึงมีคนที่ชอบยังวะ มึงรับเถอะเผื่อมีเรื่องด่วน ฮัลโหลครับ ครับ ตอนนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวผมรีบไปครับ พอดีพ่อกูโทรมาบอกว่ามีเรื่องด่วนกูกลับบ้านก่อนนะ มึงกลับไปเคลียร์เรื่องเถอะ พิมจะตอบอะไรไหม ขึ้น กูมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ ไว้เดี๋ยวกูมาเที่ยวบ้านมึงใหม่นะ
นซอกหินมันดังก่อนนะลูก แต่เพราะว่าหินมันมีคนที่ชอบแล้ว มาเจียเอ้าโอ้โหเสด็จมาได้ทุกทีนะ3 ตัววิทย์วักกูเนี่ยปล่อยกูนั่งคนเดียวนานแล้วนี่พวกมึงฉลองอะไรกันอีกเนี่ยกินเหล้าอีกแล้วพวกมึงครับดูหน้านะครับ หน้าอย่างกูเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรก็ฉลองได้เว้ยเพราะว่าขี้เมาอุ้ยเราเล่นนะครับทีรักมึงเอาแก้วมาให้กูหน่อยดินี่ไงมีสั่งมาช้ามีสั่ง เต้ยส่งงานเป็นไงบ้าง ระดับเนี้ยได้ A อยู่แล้ว เก่งมากโอ้ยเหม็นคนมีความรักว่ะ พี่ชนแก้วยอมใจผมหน่อยดิพี่พูดมากเดี๋ยวตีให้จานหัวแตกมาเพื่อนหัวมึงเหรอจานหัวแข็งหัวแข็งลองดูดิโอ้ยหัวผมเนี่ยแตกมึงมาต่อยกูข้างหลังเอามาชนแก้วดีกว่าเว้ยชนเลยซีนนี้ถือเป็นซีนใหญ่เนาะหยวนครบทุกคน เอ้ยกินเก่งมากไอ้โบฮะไอ้โบกินอีกชิ้นหนึ่งกินกินหมดไปเนี่ยไม่เหลือทำไงชิ้นใหญ่นะกูช่วย ไอโบไอเบ้หรือเพื่อนมองหมดทุกคนนั่นนะอีแบท พี่มันไม่ดีเดี๋ยวผีผลักผลักเลยน้องพี่ชอบผลักกูผลักกูใจเย็นพี่ใจเย็นไม่ชอบแล้วมั้งพี่ชอบไม่ใครผลักกูเป็นไรกูเป็นไรกันเนี่ยนะอาการหนักแล้ว สองคน กูมีอะไรจะบอก เรื่องไหนก่อนถ้ามีหลายเรื่องอยู่นะ กูมีอะไรก็พูดมาดิเอาอีกแก้วโอ้ยอะไรวะกูนึกว่าจะมีอะไรแก้วมา ไม่ได้เลยเราอ่ะ คิดว่าอะไรนี่มึงจะเติมทีมึงต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้มันเนี่ยเอาก็มันอ่อมไงเมื่อกี้อ๋อใช่พวกมึงแมนปะ กูก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันมาอีกคนหนึ่งละมีอะไรอ่ะขอแก้วที่กูตบนะเมาพิมพ์ เธอต้องฉันนั่งไม่ติดละ อะไร อะไร จะตัดจบนะ อะไร มึงมีอะไรมึงก็พูดมา กูชอบมึงอะ เ
เลยอยากจะบอกให้เธอรู้ย้ำให้เธอได้มั่นใจระหว่างเราจะไม่มีใครมาทดแท กว่าน จะพูดได้หนูเนี่ย เขาก็รอหนูพูดอยู่ ในเมื่อมึงชอบกู งั้น โอเค จบตรงนี้โอเค โอเค รับได้ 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 กินเยอะๆเลยนะกวินกินเยอะนะปาน ไอคิวเนี่ยแต่ก่อนมันโคตรเจ้าชู้เลย ถ้าอยากรู้ว่าจริงไม่จริงอ่ะก็ต้องเป็นแฟนกับกูก่อน ฮะ ตั้งแต่ที่มีพีมภูมิมันก็ยิ้มง่ายขึ้น นี่อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวภูมิเล่นจีบพีมแล้วเหรอ ระวังตัวไว้นะครับ เพราะถ้าหลงรักผมเมื่อไหร่อ่ะ หาทางออกไม่ได้เลยนะ เมื่อไหร่จะรู้สักทีว่ากูรักมึง สรุปตัวอย่างก็คือ แฟนกี่โมงยังไม่เป็นแฟนกันอีกกันเนี่ย โอ้ยคือแบบ ฉันงงกับความช้าของเด็กสมัยนี้มากหรือพอนิยายมันเก่าฮะมันก็เลยเอาความเป็นเก่าของนิยายสมัยก่อนมาที่แบบกว่าจะชอบกันได้มันต้องช้าอะไรเงี้ยนี่ถ้าสมัยนี้เนี่ย แฟนกันนานแล้ว แฟนตั้งแต่จูบในห้องแล้วโธ่นี่จะแบบกลับมาฉันชอบเธอ เธอชอบฉันเราก็ชอบเธอเหมือนกันอ่ะชอบกันก็เดี๋ยวไปจีบกันใหม่ so what อ่ะไม่เป็นไร เพราะว่าข้อดีของมันก็คือว่าก็ทำให้เราได้กระชุ่มกระชวยไปอีกหลายๆตอนได้ดูว่าเขาจีบกันยังไงอะไรอย่างนี้เขาเป็นแฟนกันมันจะแบบมันจะเร็วเกินไปเนาะเราก็ให้เขาจีบกันก่อนพอจีบกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นเหมือนคู่กับตัวแทนกับฟ้างเนาะที่แบบว่าสเปรย์เฮ้ยกันแล้วเรียบร้อยใน EP นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับมาพูดถึง EP นี้ก่อน EP นี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะขอพูดเป็นวันนี้อยากจะชมนักแสดงบางคนนะครับผมขอชมนักแสดงให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดเรื่องตัวละครกันโอเคที่อยากชมคือชมอู๋บูมก่อนเลยนะครับผมอู๋บูมเนี่ยดูเขาแสดงมาน่าจะแทบทุกเรื่องนะที่เขาเล่นนะครับเพราะว่าเขาไปแจมอยู่หลายๆเรื่องซึ่งพี่แฮมก็น่าจะรีแอคเกือบทุกเรื่องแหละที่เขาเล่นนะฮะอีกเรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบพัฒนาในเรื่องของแบบว่าฉากหรือว่าการเข้าคู่ของเขาได้แบบไกลที่สุดละเท่าที่เคยเห็นมานะก็มีฉากเลิฟซีนของเขาทั้งสองคนเลยเนาะแล้วก็เป็นฉากสำคัญด้วยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะดูเล่นๆมันดูจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยจริงจังนะแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นโหมดของตัวละครสองคนเนี่ยที่มันจะมีความแบบคนนึงขี้เขินแล้วก็แก้ไม่อยากบอกว่าเขารู้สึกยังไงส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นเหมือนกับแบบเล่นเป็นแบบหวานอารมณ์แบบว่าโอ้โหฉันแบบรักเธอมากข้างรักมากอะไรเงี้ยซึ่งแต่พอมันอยู่ในโหมดที่มันเป็นจริงจังขึ้นมาโหมดที่คนนึงเครียดอีกคนนึงพยายามจะไม่หายเครียดแล้วมันก็มีโหมดของแบบเลิฟซีนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเลิฟซีนที่ถูกหยิบเข้ามาในถูกจังหวะพอดีสำหรับคู่นี้นะเพราะว่าคู่นี้มันเขาเป็นแบบเขาจะเป็นคู่ที่ดูเล่นกันตลอดเวลาใช่ปะแต่พอมันมาในโหมดที่เหมือนคนนึงกำลังเครียดอยู่แล้วก็มาในโหมดที่เหมือนกับแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันทำให้เธอหายเครียดนู่นนี่นั่นหรือว่าเธอต้องการทำอะไรบางอย่างซึ่งพอมันอยู่ในฉากนั้นนะรู้สึกว่ามันเหมาะเจาะพอดีแล้วก็นำไปสู่การมีเลิฟซีนกันหรือมีอะไรกันทั้งสองคนแล้วรู้สึกว่าโอเคมันก็เหมาะสมแล้วในเวของเขาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าในความพอมันมีอะไรแบบนั้นขึ้นมาก็ทำให้ตัวเขาดูมาชัวร์ขึ้นมาดูแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเรารู้สึกว่าโอเคฉากนั้นดีมากๆแล้วก็การเข้าคู่กันความแบบว่าเขินของเขามันเหมือนกับถ้าเทียบกับเรื่องแรกๆตอนนี้มันหายไปเยอะมากแล้วถือว่าเขาแสดงแบบได้ละเอียดขึ้นได้ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยตัวอู๋บูมนะครับผมอีกคนหนึ่งที่อยากชมใน EP นี้คืออยากจะชมตัวของภูวินคือเราสึกว่าภูวิน EP นี้เล่นละเอียดหลายจุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากเหมือนกับแบบเดินแบบเขินชนประตูเขินชนของหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีความเขินแล้วเวลาคนเราเขินเขามันจะเขินทำนู่นทำนี่เนาะแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยซึ่งไอ้พวกความไม่รู้ตัวพวกนั้นน่ะมันคือการแสดงแต่มันคือการแสดงที่ละเอียดนะฮะเหมือนกับว่าตัวเขาค่อนข้างจะเหมือนกับเก็บครบสมมติว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ในบทที่ผู้กำกับเขาบอกแล้วว่าต้องทำแบบนี้1 2 3 4หรือว่าเขาคิดเองแล้วเป็นแบบอิมโพรไวส์เองแต่รู้สึกว่าถึงจะอิมโพรไวส์เองหรือผู้กำกับบอกก็ต้องจำแล้วก็เล่นละเอียดอยู่ดีถือว่าเขาเก็บครบมากในแบบโมเมนต์ของความเขินเลยของเขาอย่างเงี้ยยิ่งฉากแบบตอนที่เหมือนโดนจับหน้าเนาะเขาเรียกอีกคนนึงเป็นหมาเนาะหมาภูมิกับอีกคนนึงก็เคยจะเป็นแมวพีมไปแล้วนะฮะซึ่งแบบพอเขาโดนจับหน้าเขางุ้ยเหมือนแมวมากคือโคเวอร์เป็นแมวเลยอะคือรู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักมากคือแบบเขาเล่นได้แบบคือมันเหมือนมีฟิลเหมือนกับว่า
ถูกบรีฟมาว่า energy แมวนะแกต้องทำเป็นตัวเหมือนแมวแล้วเขาก็ทำได้เหมือนแมวมากๆถือว่าเขาโอเคมากๆนะใน EP นี้รู้สึกว่าชอบการแสดงของน้องภูวินมากๆใน EP นี้นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า3คนที่อยากจะชมใน EP นี้เนาะจริงๆคนอื่นก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันแหละแต่ EP นี้จะเห็น3คนนี้เด่นสุดใน EP นี้นะครับผมในเรื่องของการแสดงเนาะที่เหลือก็คือความน่ารักของน้องๆมันครบถ้วนอยู่แล้วเดี๋ยวคือเราเคยชมมาหลายคนแล้วนะครับผมรวมถึงตัวของน้องสตางค์ด้วยในบทเต้ยคือคนเล่นเป็นแบบเต้ยที่แบบน่ารักมากอะซึ่งมันก็ยังเป็นความน่ารักอยู่แบบนั้นอะไรเงี้ยโอเคกลับมาที่เรื่องบทของตัวละครบ้างนะครับผม EP นี้ก็คือค่อนข้างจะกระจายบทละเหมือนเป็น EP 11มันเป็นช่วงเหมือนบริดมันเหมือนกับเราผ่านมาเราเหลือ5 ตอนสุดท้ายแล้วเนาะมันเหมือนช่วงของบริดคือเหมือนเป็นจุดเชื่อมซึ่งพอมันเป็นจุดเชื่อมมันเลยเหมือนกับว่า EP นี้ปล่อยความหวานให้เต็มที่ไปเลยแต่ละคู่จะหวานยังไงจริงๆแล้วว่ามันคือเหมือนที่เราบอกไปว่ามันเป็นแฟนกันได้แล้วแต่เรื่องพยายามจะเหมือนกับแบบไม่อยากให้มันแบบหนักเกินไปในแต่ละ EP ด้วยความที่มันมีหลายคู่เราเข้าใจแบบนั้นนะเขาเล่น1คือต้องการขายความแบบเสน่ห์ของตัวละครที่มันแบบต้องจีบกันเล่นกันหวานใส่กันด้วยเพื่อจะขายโมเมนต์อย่างนี้ต่อไป2คือแต่ละตัวละครมีปมเขาไม่อยากใส่ปมตัวละครมาปึ้งใน EP เดียวเพื่อให้สุดท้ายแล้วตัวละครแบบพอคลายปมปุ๊บแล้วชอบกันแล้วรักกันคือเขาค่อยใส่ปมตัวละครไปทีละนิดมันถ้าใส่มา EP นึงมันหนักเกินไปมันเลยเหมือนกับว่าเขาพยายามจะทำให้มันเลี้ยงความหวานอยู่แบบนี้เพื่อจะให้มีเวลาในการใส่ปมหรือแบ็กกราวด์ตัวละครเลยคิดว่าเหตุผลแบบนั้นทำให้ตัวละครมันยังแบบไม่ได้ตกลงตรงใจเป็นแฟนกันสักทีหรือบอกชอบกันตรงๆสักทีอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้เห็นว่าอีกนานเลย EP หน้าก็เหมือนจะแค่เป็นคิวกับเต้ยนะที่บอกว่าเป็นแฟนกันหรือว่าควรเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยคิดว่าภูมิกับพีมก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน EP หน้าเหมือนจะแค่เหมือนกับแบบจีบกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะบอกว่ายังไม่รู้ตัวอีกหรอกว่าเรารักเธอประมาณแบบนี้มากกว่าโอเคทีนี้มาพูดเป็นคู่ๆไปนะครับผมคือพาร์ทของตัวเชนกับปันเนี่ยEP นี้ถือว่าไม่ได้เป็นโทนเดิมๆที่ออกมาทีละหน่อยนะผม EP นี้ก็จะเป็นเรื่องของจับนกที่ป่วยได้ถูกปะแล้วก็เหมือนกับพาไปส่งอะไรเงี้ยรวมถึงฉากที่จะเพิ่มความหวานมันนิดนึงคือกินไอตัวคล้ายๆเหมือนกับเขาเรียกว่านะปลาเส้นก็กินไปแล้วก็เหมือนก็โดนแมทตัดทิ้งก่อนคือเป็นการตัดความหวานออกก่อนนะครับผมก็คือแบบอดดูไปก็คิดว่าแต่มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวละครมันหยาบมากโดยเฉพาะฝั่งที่เห็นแบบชัดสุดคือเชนมันชอบปันอะแต่ปันไม่รู้ตัวมันก็เลยไม่ถึงเวลาสักทีที่เชนจะบอกปันอาจจะคิดว่าเราคิดว่าสัก14 15 16ด้วยซ้ำกว่าจะรู้ตัวกันคู่นี้นะผมก็ต้องเก็บไว้ก่อนโอเคมาคู่หนึ่งแทนกับฟางเมื่อกี้พูดไปแล้วแทนกับฟางเนี่ยคือก็เขาจะมีความเป็นปกติเราจะเห็นบทของเขาอยู่แค่นี้แหละวนไปว่าเธอคิดยังไงเธอกดเราหรือเปล่าวันนี้เราแฟนเหนื่อยไหมที่รักเป็นยังไงแต่ EP น่าจะเห็นว่าตัวของฟ้างเขาจะมีความเหมือนแบบคนเขามารอเรานานมากเลยเขารักเราขนาดไหนมันฟ้างเลยเหมือนมีให้ของขวัญเล็กๆน้อยกับตัวแทนบ้างโดยการที่แบบเรียกว่าที่รักมีการทำความหวานใส่มีการนู่นทำนี่ทำที่มันไม่เคยทำมาก่อนซึ่งสิ่งที่เขาทำมาทำให้ตัวของแทนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยได้สิ่งนี้นี่คือรางวัลของคนทำดีอะไรเงี้ยประมาณแบบนั้นนะฮะซึ่งรู้สึกว่าเขาก็ไต่ระดับดีเนาะเป็นเหมือนกับว่าฟ้างเห็นว่าเขาแบบมาพยายามที่อยู่ใกล้เราจังเลยรวมถึงมาถึงฉากที่เหมือนกับแบบเขาโทรไปหา3 รอบไม่ติดเนาะแล้วเขาก็หงุดหงิดจากงานที่เขาส่งอาจารย์มาแล้วก็มาลงกับตัวของแทนแล้วคือในขณะเขาลงกับแทนแล้วแทนก็ยังรับอารมณ์ของเขาได้อะมันเหมือนกับแบบถึงมันจะดูเรื่องไม่มีอะไรนะแต่มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วฟ้างเป็นคนที่เก็บรายละเอียดมาอยู่แล้วเขามารอฉันนะเขาเหนื่อยนะเว้ยถึงมารอฉันแต่เขาก็ยังมารอคือขนาดทัวร์ไปขนาดฉันน้อยฉันพารานอยใส่เขาฉันรู้สึกว่าฉันไม่โอเคฉันอารมณ์เสียใส่เขาก็ยังไม่โกรธเลยเฮ้ยเราจะหาแฟนน่ารักแบบนี้ได้ที่ไหนอีกวะมันเลยเหมือนกับเป็นแบบจุดเล็กๆที่ทำให้ตัวละครมันปลดล็อกว่าโอเคคืนนี้แหละมันต้องร้อนแรงคืนนี้มันช่วงแบบว่าฉันยอมเธอก็ได้ฉันอยากจะแบบรู้สึกว่าเธอมันน่ารักเหลือเกินฟีลแบบนั้นนะก็เลยขย้ำกันนิดนึงก็โอเคก็เลยกลายเป็นว่าแทนกับฟ้างก็เลยมีอะไรกันคืนนี้ซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่ามันโอเคตรงที่ว่ามันถูกปูมาแล้วว่าฟ้างเขาโอเคกับแทนในแบบที่รู้สึกว่าเขาไม่อยากปล่อยคนนี้ไปแล้วก็เลยเป็นฉากแบบนั้นขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของแทนกับฟ้างนะครับผมมาถึงคู่ต่อมาก็คู่หลักของเราคือคิวกับเต้ยเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่บอกว่ามันควรจะเป็นแฟนกันได้แล้วเนาะแต่ EP นี้เขาก็ไปพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่เขาไม่ได้พูดถึงมาเลยคือประเด็นที่ระหว่างที่ตัวของพี่ดินสอหายไปเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งต
รงนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าตัวคิวเขาหายไปเองแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาขอโทษในช่วงเวลาที่เขาหายไปทำให้ตัวเต้ยเขาต้องรอเขาอะเนาะซึ่งเต้ยในมุมของเต้ยคงแบบว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยๆอะฉันก็ได้กลับมาเจอเธอแล้ววันนี้และฉันก็ได้ฉันชอบเธอฉันได้เจอเธอแล้วเธอก็ชอบฉันแล้วคือเราว่าวันนี้มันดีที่สุดแล้ววันดีมากแล้วไม่ต้องไปรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆกลับมาแล้วก็จะเห็นโมเมนต์ต่างๆที่เหมือนกับว่าตัวคิวพยายามจะเกาะติดเต้ยมากขึ้นเต้ยไปเล่นสเก็ตบอร์ดคิวไม่เคยไปหรอกปกติแบบเนี้ยก็ไปเปลี่ยนที่วาดรูปหน่อยอะไรเงี้ยจนเพื่อนๆแซวอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าตัวเขาจะมีความที่แบบแสดงออกมากขึ้นแสดงความรู้สึกมากขึ้นอะไรเงี้ยจนแบบมาเจอกล่องที่คุณปู่ให้มาเนาะแล้วก็เป็นกล่องที่ตัวของเต้ยเคยเจอตอนที่ตกอยู่ในร้านกาแฟพี่โอเนาะแล้วก็เก็บไว้ให้ก็เลยเหมือนกับอันนี้ของสำคัญของคิวนั่นแหละเขาก็อยากให้มีเต้ยอยู่ในของสำคัญของเขาด้วยกันให้เต้ยวาดรูปให้ใช่ปะซึ่งมันก็จริงๆมันก็จะมีความอารมณ์แบบโมเธอแต่ชวนคุยกันแล้วเธอจะเมื่อไหร่จะวาดรูปเสร็จวาดรูปการบ้านตัวเองไม่ทำเนาะแต่วาดรูปกล่องดินสอแฟนทำมันยังไม่ใช่แฟนแต่กล่องดินสอคนที่เราชอบทำซึ่งถามว่าเป็นอย่างนี้แบบมันโอเคไหมมันโอเคเพราะอะไรไหมเป็นปกติของคนมีความรักเรามีความรักกับการบ้านเราไม่ทำหรอกอะไรทำให้แฟนทำหมดนี่มันเป็นอย่างนี้มันก็เลยกันวาดไปวาดสะตกตั้งใจเลยวาดหรือคิดว่าวาดอยู่หลายวันด้วยคือเอาเวลานั้นไปทำการบ้านส่งเสร็จครูไปแล้วแต่ว่ารูปอยู่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของขวัญให้พี่คิวนะครับผมว่าก็จัดไปสัก1 กลุ่มซึ่งก็จะเห็นว่าคู่นี้ก็จะมีความน่ารักของเขาซึ่งมันทำให้เห็นว่าตัวเขายังมันรักแล้วก็หวังดีต่อกันแล้วก็พยายามจะอยู่ใกล้ๆกันมากขึ้นแต่มันยังไม่เห็นถึงการที่ตกลงเป็นแฟนกันแต่ก็จะเห็นความหวานหลายๆฉากเหมือนกันที่เกิดขึ้นใน EP นี้นะแต่ EP หน้าเหมือนจะชัดแล้วว่าอดีตเขาเคยแบบเป็นเจ้าชู้นะแต่ตอนนี้เขาไม่เจ้าชู้แล้วเขารักเธอคนเดียวฟีลลิ่งแบบนั้นมากกว่าก็ต้องรอดูว่า EP หน้าเนี่ย2 คนเนี่ยทั้งคิวกับเต้ยจะเป็นยังไงนะผมว่า EP ถามว่ามีจังหวะของการกระโดดของอารมณ์หรืออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากไหมไม่ได้มีมากในคิวกับเต้ยนะครับผมรู้สึกว่ายังเป็นอารมณ์เดิมๆอยู่แต่แค่เหมือนเป็นการปลดล็อกความรู้สึกมากขึ้นทำให้ตัวละครมันเหมือนกับที่เคยมีอะไรแบบชะนักติดใจหรือมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าขัดใจอยู่มันได้คลายออกประมาณแบบนั้นทำให้มันก็จะนำไปสู่ EP หน้าได้เป็นแฟนกันง่ายขึ้นตกลงกลับมาคู่สุดท้ายของเรานั่นคือตัวของปอนภูวินนะครับผม ปอนภูวินเนี่ยก็คือภูมิกับพีมเนี่ยเป็นตัวละครที่ EP นี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักและบทเยอะแล้วมีการพูดถึงคีย์เวิร์ดและบทสำคัญด้วยนะครับผมเหมือนที่แพมเดาไว้ EP ก่อนว่าภูมิเขาต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นแบ็คกราวด์ตัวละครซึ่งเรายังไม่รู้แล้วตอนแรกคิดว่าเขาอาจจะไม่เฉลยไม่จำเป็นต้องเฉลยก็ได้เพราะว่าตัวละครมันก็รู้รักกันมากแล้วเนาะเขาแค่พูดคำว่าเขารักหรือชอบออกไป2 คนนี้ก็เป็นแฟนกันได้แล้วแต่ไม่เราชอบที่ความละเอียดของบทตรงที่ว่าเขายังให้เห็นน้ำหนักของตัวละครว่าเนี่ยที่ตัวละครมันทำให้ตัวละครอย่างพีมันงงอยู่ทุกวันนี้ว่าตกลงเอายังไงกับฉันวะจะชอบไม่ชอบเป็นแฟนไม่แฟนแต่ทำขนาดนี้ก็แฟนแล้วนะคนอื่นมองว่าแฟนแล้วแต่เรากำลังบอกว่าเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเรามองเรื่องของแบบการที่จะแบบเฟลิร์ตใครสักคนหนึ่งหรือแบบเวลาทำอะไรหวานๆกับใครสักคนหนึ่งถึงขั้นจูบกันหรือหอมแก้มกันถ้าว่าเรามองว่ามันเกิดขึ้นได้ในช่วงของการจีบกันหรือเป็นแบบปกติของวัยรุ่นหรืออะไรบางอย่างที่มันอยู่ในความคิดเขามันทำให้ตัวของตัวละครตัวนึงเวลาเราเจอสิ่งนี้ขึ้นมาเช่นสมมติอยู่ดีมีคนมาหอมแก้มเราหรือมีคนมาจูบเรามันจะมีความรู้สึกแหละว่าเธอเป็นแฟนเราหรือเธอชอบเราหรือเปล่าเคยยังไงแล้วหรือเปล่าตกลงเธอคิดอะไรกับเราใช่ปะถ้าเป็นปกติมันควรถามไปแล้วแต่ในความเป็นพีมเขารู้อยู่แล้วว่าภูมิชอบแต่พีมเขาไม่กล้าพูดออกไปหรือเขายังไม่กล้าถามออกไปส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาไม่รู้กันแน่ว่าตกลงภูมิคิดยังไงมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วพีมเป็นคนที่ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่กล้าเหมือนกันถ้าเขาไม่ชัวร์ว่าอีกคนนึงรู้สึกไงเขาก็ไม่กล้าถามเหมือนกันแต่เขาจะเป็นแนวแบบนายสายอาร์ตไงวาดรูปใช่ปะเขาก็ต้องการที่จะเก็บ feeling เก็บความรู้สึกของสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเขาอยากจะรู้ก่อนว่าความรู้สึกสิ่งนั้นหรือสิ่งตรงหน้ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนชอบจริงหรือเปล่าหรือแค่แย่หรือแค่แกล้งหรือไม่แกล้งแล้วแหละแต่เขาแค่รู้สึกแค่ชอบแต่ยังไม่ได้รักเรามันจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าคือมันมีคำถามในหัวเต็มไปหมดแหละเพราะมันเป็นแบบนั้นมันเลยเหมือนกับเขาเลยไม่กล้าตัดสินอันนี้พยายามจะให้เหตุผลช่วยตัวละครนะแต่จริงๆแล้วเราเขารู้สึกเราเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกแล้วบอกกันคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละแต่อันนี้คือแบบพยายามจะเข้าใจในว่าตัวละครคิดแบบนี้เราก็คิดว่าตัวละครคงจะคิดแบบนี้เพราะสิ่งที่มันมีคีย์เวิร์ดออกมาคือว่าตัวของพีมเนี่ยมันเหมือนแบบรอมากตอนฉากแบบกินด้วยกันกินเหล้าด้วยกันแล้วแบบว่าเมื่อไหร่ภูจะเป็นคนพูดตอนแรกอยากจะพูดก่อนแหละแต่ก็เก็บเอาไว้ไม่พูดเพราะว่ามันเหมือนกับแบบมันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องพูดว่าชอบเขา
เพราะว่ามันเหมือนกับแบบเขาอยากจะรู้จริงๆว่าตกลงฝั่งตรงข้ามรู้สึกยังไงไม่เขาว่ารู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงเขาเลยไม่บอกอยากจะรู้มากกว่าว่าฝั่งตรงข้ามตกลงยังไงกับฉันกันแน่รอให้ฝั่งตรงข้ามพูดก่อนก็เลยเก็บท่าทีไว้แต่พามาในฝั่งของตัวภูมิอ่ะมันก็น่าสนใจมากตรงที่ว่าที่พี่แฮมพูดไป EP ก่อนมันเป็นการย้ำใน EP นี้เลยว่าจริงๆตัวละครมีปมและตัวละครมันมีแบ็กกราวด์บางอย่างซึ่งแบ็กกราวด์นั้นสำคัญมากนะถูกส่งไปเรียนเมืองนอกแล้วก็อยู่คนเดียวเคยติดแม่มากก็ไม่ติดกลายเป็นติดตุ๊กตามันก็ล็อกหมดเลยใช่ไหมที่ชอบกอดตุ๊กตาทำไมถึงต้องการไออุ่นจากใครสักคนหนึ่งทำไมต้องกอดพีมซึ่งสิ่งที่เขาพูดมา1 2 3 4เนี่ยสิ่งที่ตัวเบียร์เล่าอ่ะมันเป็นสิ่งที่พีมพอได้ฟังแล้วพีมมันจะมีความรู้สึกแบบสงสารเนาะอยากจะอยู่ข้างๆเขามันเลยเป็นฉากตอนที่ภูมิอ่ะนั่งหลับอยู่รอใช่ปะแล้วพีมเขาก็เข้าไปหาใกล้ๆเข้าไปมองหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาไปเหมือนกับสิ่งที่ฉันรับสารมาจากเบียร์ฉันได้กรองแล้วนะแล้วฉันรู้สึกโอ้ฉันเข้าใจแล้วไม่เธอเป็นแบบนี้ฉันสงสารเธอจังเลยตอนเด็กๆแต่ตอนนี้เธอจะไม่เป็นแบบนี้นะฉันจะอยู่กับเธอฟีลลิ่งแบบนี้แต่อีกในนึงแล้วว่าลึกๆพิมรู้สึกว่าเขาเป็นคนต้องการความอบอุ่นหรือเปล่าเขาต้องการความรักหรือเปล่าแล้วเราเป็นตัวแทนความรักให้เขาในเวลานี้หรือเปล่าแล้วเราอยู่ใกล้เขาเพราะเขาต้องการเราหรือเปล่าแต่ต้องการเราแบบไหนล่ะแบบชอบหรือแบบไหนกันแน่สิ่งนี้เรารู้สึกว่าตัวพิมก็คิดเยอะในมุมของว่าพอเราฟังเรื่องราวมาแล้วในมุมของตัวพิมคงจะแบบงั้นตกลงจริงๆที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาติดหมอนข้างแค่นั้นหรือเปล่าที่เขากอดเราเพราะแค่อะไรหรือเปล่าเนี่ยมันมีคำถามแต่ขณะเดียวกันมันเป็นการเฟิร์มในตัวละครภูมิว่าใช่ภูมิเขามีปมจริงๆและที่เขาไม่กล้าบอกรักเขาไม่กล้าพูดความรักง่ายๆเพราะอะไรเพราะเขากลัวว่าเขาจะสูญเสียความรักเพราะดูนะฮะถูกส่งไปเรียนเมืองนอกพ่อแม่ไม่ได้สนใจพ่อแม่วันเกิดเขาพ่อแม่ไปเรียนวันเกิดลูกค้าพ่อแม่ส่งมาแต่เงินเอางี้ดีกว่าเพราะพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบในการที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวเขามองว่าสิ่งนั้นสำคัญเนาะแต่ไม่ได้ส่งความรักมาให้ไม่ได้ส่งความเขาเรียกนะเยื่อใยบางอย่างความผูกพันบางอย่างที่มีกับลูกให้มันทำให้ลูกเขาขาดความรักไปตั้งแต่เด็กนะฮะพอเวลาคนมันขาดความรักมันจะมีอยู่2แบบคือ1วิ่งหาความรักเลยอยากได้ความรักมาแทนความรักที่ฉันขาดกับ2คืออยู่คนเดียวให้ได้และไม่เชื่อในความรักพอพูดออกไปแล้วกลัวว่าสุดท้ายมันไม่มีใครรักเรานอกจากเรารักตัวเองมันจะเป็น2โหมดนี้ซึ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวของภูมิคือเขาไม่ได้วิ่งหาเขาอยู่ในโหมดรักตัวเองเขาอยู่ในโหมดที่อยู่คนเดียวแต่ยิ่งความรักตัวเองมากๆจนวันหนึ่งมันมีใจไปให้ใครสักคนหนึ่งมันเหมือนคนเนี้ยจะมาอยู่ข้างๆเราได้แต่วันมันเป็นแบบนั้นมันก็ไม่กล้าบอกออกไปเพราะว่ามันกลัวว่าในเมื่อคนนี้เขาเป็นเหมือนหมอนข้างเขาเป็นเหมือนคนที่อยู่ข้างๆเราเป็นเหมือนความรักเป็นเหมือนสิ่งที่เรากำลังเป็นห่วงและเรากำลังเอาความรู้สึกเราไปผูกกับคนนึงแล้วเรากลัวจะสูญเสียเขาไปเหมือนพ่อกับแม่เรากลัวจะต้องพลัดพรากจากเขาไปอีกเรากลัวจะบอกไปแล้วเราไม่ได้รักกันก็เลยเลือกที่จะไม่บอกดีกว่ากลัวว่าเขาไม่คิดเหมือนเรากลัวแค่มันเลยต้องทำที่ผ่านมาทั้งหมดมันถึงต้องพยายามจะรีคอนเฟิร์มไงว่าตกลงเธอชอบฉันไหมพยายามจะแย่ว่าตกลงพิมชอบเราหรือเปล่าโดยไม่เลือกที่จะแบบแมนแบบปกติผู้ชายที่เขาแบบว่าบอกไปเลยว่าฉันชอบเธอชอบฉันหรือเปล่าเหมือนที่คลื่นทำเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมคลื่นก็คือแบบตรงๆเลยเราชอบเธอเราชอบเราไหมไม่ชอบไม่เป็นไรเราเข้าใจพอคลื่นมาซัดหินก่อนแต่หินมันมีคนชอบแล้วจบถูกปะแต่อันนี้คือเขาเป็นแบบแย่แต่ไม่ยอมพูดออกไปว่าชอบเพราะกลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้วสถานการณ์เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งรู้ทันทีแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยชอบนี่หว่าทำเพราะชอบที่แย่ๆมาก่อนแล้วเนี่ยคือชอบหมดเลยถูกไหมพองั้นอีกฝ่ายหนึ่งรับรู้ว่าแบบนี้แล้วก็คืออีกฝ่ายนึงปฏิเสธขึ้นมาจะแบบมันเลยเหมือนกับเราไม่อยากเอาใจเราถูกถ้าไปผูกแล้วถูกปฏิเสธจะถูกทำลายเลยเลือกที่จะแบบแย่ไปแบบนี้แก้ไปแบบนี้ซึ่งถามว่ามีแบบนี้ไหมมีอันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเลยนี่ก็เป็นเพราะว่าเนี่ยเวลาสมมติจะจีบใครสักคนสมัยก่อนก็คือไม่ค่อยพูดตรงๆว่าจีบก็จะเป็นเหมือนแบบทำดีด้วยไปกับเขาไปไหนกับเขามีไปจับขานู่นคุยนี่กับเขาอะไรเงี้ยคือแบบถึงขั้นแบบเนี้ยเกือบจะหอมแก้มเกือบอะไรแล้วแต่ก็ยังไม่บอกแบบว่าชอบหรือเปล่าเหมือนเขาไอ้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีความงงว่าตกลงอันนี้มึงชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งก็จะไม่ยอมพูดออกไปสักทีว่าชอบเพราะอันนี้ก็จะมีคนเหมือนมีปมตรงที่ว่าเคยบอกออกไปแล้วเคยเสียเพื่อนไปหรือเสียอะไรไปก็เลยไม่กล้าบอกรักเหมือนกันแต่พอสุดท้ายพอรู้สึกว่าพอหลังจากก็เลยเป็นบทเรียนว่าไม่บอกไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเขาเข้าใจเราผิดแล้วสุดท้ายบางทีมันเสียเวลาด้วยเพราะว่าพอเราไม่พูดออกไปแล้วเราก็ทำแบบนั้นเราคิดว่าจนกว่าเราคิดว่าเขาชอบเราหรือเทสจนกว่าเขาจะชอบเราแล้วถึงจะบอกชอบไป
สุดท้ายถ้าคนเขาไม่ชอบเราคือไม่ชอบเราอยู่ดีนะฮะแล้วมันเป็นการเทสที่เสียเวลาแต่เผอิญว่าเคสของภูมิกับพีมอ่ะมันเป็นเคสที่ภูมิเทสไปแล้วอ่ะว่าเขาชอบเราหรือเปล่าอ่ะมันนั้นได้เพราะว่าพีมชอบมันก็ถือว่ารอดตัวไปมันถึงบอกว่าตั้งแต่ EP ก่อนว่าที่เขาทำอยู่แบบเนี้ยถ้าพีมไม่ชอบนะหรือพีมรำคาญนะเลิกคบไปแล้วภูมิเองก็ถอยกลับมาอยู่กับรักตัวเองแล้วไม่เอาแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มีหวังเหมือนตอนที่เขาคุยกับเบียร์เนาะแล้วกลับมาอยู่ตัวเองแต่โชคดีมากๆที่พีมชอบด้วยและพีมก็มีพีมเป็นคนขี้สงสารคนน่ะพีมเป็นคนน่ารักและเห็นใจคนเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งอีกฝั่งหนึ่งดูน่าสงสารเท่าไหร่อีกฝั่งหนึ่งดูมีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในแบ็คกราวด์ตัวละครเยอะๆแล้วว่าตัวพีมอ่ะเขายิ่งแบบสนใจตัวภูมิมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหนึ่งนะเขาชอบอยู่แล้วด้วยหน้าตาลักษณะโครงหน้าเขาชอบมาตั้งแต่แรกแล้วหน้าตาถูกชะตาชอบหล่อในสายตาเขาสองคือเขาได้เห็นแง่ดีบางอย่างของตัวละครภูมิสามคือเขารู้สึกว่าภูมิทำดีกับเขาจังเลยเป็นพิเศษภูมิชอบเขาหรือเปล่าและหน้าตาย้อนกลับมาที่หน้าตาก็ดีว่ะเราก็รู้สึกดีต่อเขาได้นะพอคิดไปคิดมาเรารู้สึกดีต่อเขาทำอะไรดีๆให้หน่อยเก็บของเขาไว้ดอกกุหลาบตั้งแต่วันแรกก็เก็บตุ๊กตานู่นเนี่ยเก็บหมดมันเลยเหมือนกับแบบครบแล้วมันไม่มีเหตุผลแล้วที่จะรู้สึกว่าไม่ชอบมันก็เลยเหมือนกับว่าสุดท้ายมันก็เลยตัวละครต่างคนมันก็ต่างรู้ตัวแค่มันไม่ได้พูดออกไปสุดท้ายวันนี้ตัวพีมก็ได้รอเวลาว่าจะภูมิเธอพูดเถอะสุดท้ายภูมิก็เป็นคนพูดว่าฉันชอบเธอแล้วก็ตัดจบซะงั้นเลยไม่รู้ว่าพีมจะพูดว่าอะไรต้องรอ EP ต่อไปแต่ EP เนี่ยถ้าพูดถึงความหวานเนี่ยเอาคะแนนไปเลย100 ให้ 1,000คือหวานมากหวานแบบโอ้โหน้ำชโลมใจลงไปเล่นสระน้ำนู่นนี่นั่นหอมแก้มชาวช้ำหมดแล้วเดี๋ยวหอมจุบปากอีกกอดอีกคือแบบeverything ที่เขาทำอ่ะแฟนอ่ะคนรักกันอ่ะเขาทำกันคือมันไม่ใช่แบบคือมันไม่ใช่แค่เพื่อนกันแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เพื่อนเล่นๆกันแล้วคือความรู้สึกที่มันมีอินเนอร์บางอย่างมีความห่วงใยบางอย่างมันมีสายตาที่แบบฉันชอบเธอชอบฉันอ่ะแต่เมื่อไหร่จะพูดและชอบสายตาตอนสุดท้ายมากเลยที่เล่นกันเหมือนแบบแกพูดดิแกต้องพูดได้แล้วเว้ยตกลงแกยังไงแกชอบฉันหรือเปล่าฟีลแบบนั้นอ่ะรู้สึกคือแบบเล่นละเอียดดีทั้งคู่เลยแบบโอเคถึงเวลาแล้วฉันต้องพูดก็ได้ฉันชอบเธออะไรแบบเนี้ยจนเพื่อนแบบเบื่อกันหมดอะไรเงี้ยทีนี้งานศิลปะของตัวพีมเขาจะมีการเหมือนอยากจะให้ใส่อะไรบางอย่างที่เป็นเราลงไปใช่ไหมเขามองดอกกุหลาบเลยพยายามจะใส่ความเป็นตัวเราลงไปในงานรวมถึงงานที่เขาตั้งใจวาดมากเลยที่แบบขยันขันแข็งมากนำตัวเพื่อนคิวไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็คือแบบก็ใส่ความรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกันหลังที่เขารู้สึกว่ามีความรักคนเรามีความรักผลงานก็จะมีความเปลี่ยนไปอยู่แล้วครับในความเป็นสายอาร์ตหรือสายศิลปกรรมเนาะเลยคิดว่าที่เขาใส่ลงไปตอนเห็นกุหลาบคืออะไรถ้าเป็นเราอันนี้คิดเร็วๆอาจจะไม่ถูกก็ได้แต่คิดว่าถ้าเป็นเราอาจจะคิดได้แค่ว่าอยากจะใส่รูปคลื่นเกลียวคลื่นที่มีความเป็นคล้ายๆรูปดอกกุหลาบลงไปถ้าใครเป็นคนที่สังเกตดูทั้งหมดจะเห็นสังเกตว่าทำไมตัวนี้มีความเป็นดอกกุหลาบก็คือใส่ความรักหรือใส่ความรู้สึกของเราลงไปในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนกับเขาว่าไม่ว่าจะไม่ใช่ดอกกุหลาบก็เลยเป็นดอกวาดอะไรก็ต้องรอไปดูกันนะฮะแต่สำหรับเรารู้สึกว่านี่แหละ EP เนี่ยภาพรวมมันเป็นประมาณแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าตัวละครแบ็คกราวด์อย่างนี้แบ็คกราวด์แบบนี้ทำให้อย่างนั้นแต่ที่น่าสนใจกว่าคืออะไรไหมพอเราเห็นว่าตัวภูมิเป็นแบบนี้แล้วนะโอเควันนี้ภูมิกล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนแล้วฉันมั่นใจมากๆแล้วว่าคนนี้ชอบฉันไม่ต้องเทสอะไรอีกแล้วฉันก็ต้องแมนพอที่จะพูดออกไปว่าฉันชอบกับฉันไม่รู้สึกว่าการพูดออกไปจะถูกปฏิเสธอีกต่อไปแล้วก็เลยที่จะพูดแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือไม่เคยมีใครเล่าแบ็คกราวด์ตัวละครพีมเลยพีมดูเป็นเด็กที่อยู่กับคุณน้าพ่อแม่อยู่ไหนพ่อแม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราว่าสำคัญนะมันสำคัญตรงที่ว่าทำให้พีมกลายเป็นคนที่มองโลกดีได้ขนาดนี้เป็นคนที่สงสารคนได้ขนาดนี้เป็นคนที่รู้สึกมองโลกได้บวกขนาดนี้มันมีเหตุผลของมันนะฮะเพราะมันจะแค่บอกว่าเพราะเขาก็เป็นเด็กถ้าสมมติเขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่มันมีปมแล้วแน่นอนคือเด็กทุกคนมันจะมีปมอะไรบางอย่างในช่วงวัยเด็กอยู่แล้วครับอย่างตัวของภูมิมันเกิดจากการที่พ่อแม่ไม่ให้ความรักส่งไปเรียนเมืองนอกรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขาแต่ตัวละครอย่างพีมันต้องเป็นความเหตุผลอื่นมันต้องเป็นเหตุผลที่เหมือนกับแบบทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมฉันถึงเป็นคนได้น่ารักแบบนี้ทำไมฉันถึงเป็นคนที่ขี้อ้อนแบบนี้ทำไมเป็นคนที่จริงๆพีมก็จะมีความลังเลนะว่าตกลงแบบเป็นคนที่ไม่มั่นใจที่จะบอกไปว่ารู้สึกยังไงต้องเก็บไว้ก่อนรอว่าเขาจะรู้สึกยังไงสังเกตก่อนแต่ก็ไม่อยากให้เขาหายไปไหนมันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบ็กกราวด์ในการที่ทำให้ตัวละครมีแบบนี้เพราะอะไรอันนี้มันก็เป็นหลักการเขียนบทด้วยนะเพราะว่าเวลาเราต้องดูตัวละครมันต้องมีแบ็กกราวด์ก่อนเพื่อนน้องๆจะได้ไปท่องแบ็กกราวด์ของตัวละครจะได้รู้ว่าตัวละครมันเป็นแบ็กกราวด์แบบนี้เว้ยงั้นเวลาแสดงออกไปมันต้องแสดงแบบนี้
อันนี้มันก็เป็นวิธีการเขียนตัวละครด้วยไงเลยคิดว่ายังไงตัวละครมันก็ต้องมีแบ็กกราวด์บางอย่างซึ่งไม่รู้เรื่องเราจะเฉลยให้เราเปล่านะว่าจริงๆแล้วตัวพิมพ์อ่ะมันมีอะไรเพราะจริงๆต้องบอกว่าตัวพิมพ์เองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าในหมวดที่เราดูอยู่ตอนนี้เขาก็ลังเลเหมือนกันพี่ก็แบบไม่ยอมพูดไปว่าหรือถามออกไปว่าตัวลงแกชอบเราหรือเปล่าไม่กล้าถามเหมือนกันทำให้อีกฝั่งหนึ่งก็แกล้งได้เรื่อยๆว่าทำแบบนี้ชอบเราปะเนี่ยทำอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นแบบนั้นน่ะคือเหมือนชอบแต่เก็บทรงชอบแต่ไม่อยากให้เขารู้ว่าชอบหรือชอบแต่แบบรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะบอกออกไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่แค่พีมก็เป็นแต่ไม่รู้ว่าพีมันมีปมอะไรบางอย่างนะที่มันแบบที่มันทำให้ตัวละครเป็นคนรู้สึกแบบนี้แต่แค่มองทุกอย่างมันสดใสมองทุกอย่างมันบวกมันก็เลยง่ายหน่อยสำหรับพีมในการจัดการอารมณ์ต่างกับภูมิที่จัดการตัวเองยากนิดนึงต้องมีเพื่อนคอยไกด์โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับผม EP นี้นะครับผมอยู่กันยาวๆเลยเพราะว่าตัวซีรีส์ก็ชั่วโมงนึงแล้วพี่แฮมพูดอีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่มาติดตามกันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย